มาก็จะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็มีตัวกางเต็นท์อยู่ฝั่งด้านนี้แล้วก็มีร้านค้าก็จุดลงทะเบียนนะก็มีห้องน้ำจะเป็นตัวลานนะครับมีจุดจ่ายไฟดูบรรยากาศโดยรอบห้องน้ำแล้วก็เป็นแม่น้ำนี่สมาชิกของเราสมาชิกพาสมาชิกมาด้วยน้องกาวนะอัพอัพมือหนึ่งดูบรรยากาศโดยรอบนะครับทางเดินทำค่อนข้างที่จะดีแล้วก็จุดจ่ายไฟเนี่ยมีเยอะเลยที่นี่พาหมามาได้นะนี่คือใจตอนนี้เราได้จุดกางเต็นท์แล้วนะครับแล้วเป็นตรงนี้จะห่างออกมาหน่อยจะเงียบใหญ่2 เล็ก 2ก็เลยแบบว่าตอนนี้กำลังกางขาเต็นท์ DOD นิดนะชามาโมโกะนิด
นี่กำลังจะกางทับนะครับ เป็นทับ DOD ชีททับนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ DOD คามามงโกมินิดูสมาชิกเหนือโชค วันนี้น้องกาวเอาเนเจอร์ไฮมองก้ามานะครับ ไม่ยอมเอาสโนว์พีคมา สโนว์พีคติดค่ะ มีคนยืมไปกำลังทำแคมป์นะครับ นี่เป็นการกางทับ DOD ของพี่ปิง สวยเลย นี่แคมป์เรานะครับ เรามากางฝั่งที่คนน้อยตรงทางเข้านะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไปกางข้างในเป็นวิดีโอก่อนหน้านี้ได้ไหมถ่ายให้ ตอนนี้แก๊งเต็นท์ของแคมป์เราก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้มีมา3หลัง มีเนเจอร์ไฮมองก้าฝั่งด้านขวานะครับ มี DOD คาบาบุโกะมินิ ก็มี Snowpeak Vault นะครับตอนนี้เสาของ Ion Camp นะครับ มีแบบโบนเริ่มทริปนี่ใครครับ
มันสว่างแค่นี้นะเลยอ่ะ
วัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆสวนยายเภาตอนเช้ากันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำมันจะมีร้านค้าจุดชำระเงินนะที่ทิ้งขยะนี่เป็นห้องน้ำอีกจุดล้างจานครับน้ำที่ใส่ที่นั่งรอแต่วันนี้ที่เราไปดูกันตอนบ่ายโมงอันนี้พามาดูตัวปลั๊กเสียงมาตรฐานมีสวิตช์มีคัทเอาท์เรียบร้อยนะนี่ครับมีทางเดินเล่นน้ำ